ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อยวัคซีนสู้โควิดฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่างวัคซีนสู้โควิดอบจ.ร่วมกับหอการค้าและประกันสังคมเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อผู้ประกันตนม.33สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ทั้ง6อำเภอเริ่ม8กรกฎาคม2564องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการและสำนักงานประกันสังคมเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อผู้ประกันตนม.33พร้อมเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ผู้ประกันตนทั้ง6อำเภอจึงมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้แก่ผู้ประกันตนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดระยะเวลาดำเนินการ30วันยกเว้นวันเสาร์และวันอาทิตย์โดยเริ่มตั้งแต่วันที่8กรกฎาคม2564เวลา 8:00 น.ถึง 17:00 น.โดยมีนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการคุณไพลินจินดามณีพรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการเพื่อผู้ประกันตนตามมาตรา33เข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นรายแรกณอุทยานการเรียนรู้อ่าวไทยและหอชมเมืองสมุทรปราการโดยกำหนดให้ผู้ประกันตนในพื้นที่สีแดงเข้มพื้นที่เสี่ยงสูงสุดเข้ารับวัคซีนจำนวน 1,300 คนต่อวันมีจุดบริการฉีดวัคซีนทั้งหมด4จุดรวม6อำเภอได้แก่จุดที่1หอชมเมืองสมุทรปราการสำหรับผู้ประกันตนในเขตอำเภอเมืองสมุทรปราการจุดที่2หอประชุมที่ว่าการอำเภอพระสมุทรเจดีย์สำหรับผู้ประกันตนในเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์และอำเภอพระประแดงจุดที่3บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดอำเภอบางเสาธงสำหรับผู้ประกันตนในเขตอำเภอบางเสาธงและอำเภอบางบ่อและจุดที่4บริษัทต่อยอดเฟรชประเทศไทยจำกัดตลาดทิพนิมิตอำเภอบางพลีสำหรับการเข้ารับฉีดวัคซีนเดือนนี้เป็นการฉีดวัคซีนให้กับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา33พื้นที่เสี่ยงสูงซึ่งเป็นการลงทะเบียนรอบแรกของระบบประกันสังคมเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบ e-service กับสำนักงานประกันสังคมโดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคมหมายเลขโทรศัพท์1506ตลอดเวลา24ชั่วโมงในเอกสารที่เราแจกให้นะครับจะมีในส่วนของเบอร์โทรศัพท์คุณวิสาชินก็ครับไหนอ่ะครับให้เหมือนเดิมบังเกิดขึ้นนะครับก็คืออาจจะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยอยู่ที่สภาพร่างกายทีมข่าว AEC TV Channel รายงานฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่างวัคซีนสู้โควิดฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกันวัคซีนสู้โควิดอย่าลืมเช